สวัสดีครับสวัสวัสดีครัสดีครัแล้วก็เราจะบเข้าสู่ช anel แฟนดอมกับ EP 3ของ Oriflame Dream On เฮ้คลิปยรีแคปอาจารย์อ่ะแต่ก่อนจะไปพูดไปคุยกันต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากไปกว่านั้นคือ QR ตรงนี้เลยจ้าบรุ๊ตรงบรุ๊ ไหนไม่รู้ให้จุงมันไปขึ้นเอาเอง ขอบคุณนะครับขอบคุณแล้วก็จริงๆแล้วการสนับสนุนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะแต่ว่าถ้าสมมติจะพูดคุยกับเราก็เรามีทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียเลยนะจ๊ะมาพูดมาคุยกันได้นะครับนี่แหละใช่แล้วครับถึงเวลาที่เราจะมาพูดมาคุยกันกับนิชานุสารเรียนแบบในการพูดของมิกซิลเนี่ยแหมรัวไม่ได้หยุดเลย เป็นแล้วปะยังไงบ้างเหนื่อย อีพีนี้เหนื่อยลุ้นเหรอหรือะอว่ายังไงลุ้นและเหนื่อยเหนื่อยลุ้นเหนื่อยเหนื่อยอืมลุ้นอะไรลุ้นอะไรเจ๊จะออกมามุมไหนวะออกมาหรือยัเอองเนี่ยล่ะมันเหมือนแบบไม่จะคือถ้าฉากสุดท้ายคือเมื่อไหร่จะออกสักทีวะอืไม่มแล้วเขาทำซีนอ่ะหลอกเรา เออ ให้เห็นประตู สาวมชัดอแต่มุมามนู้นกแล้วประตูตรงนั้นน่ะคือเอให้เราเห็นอไม่มีมิชัดติเอเอออเราก็ลุ้นว่าต้องมาตรงนั้นแน่ๆเพราะแสงมันโอ้โหส่องซะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือมันอืมอืมมันลุ้นแหละแล้วฉากแบบซีนอารมณ์อะไรมันก็ทำให้เราดูแล้วแบบกั้นหายใจอ่ะเสร็จแล้วพอแล้วมันก็เลยอ่าอย่างเงี้ยเหนื่อยจริงเหนื่อยในความสัมพันธ์จะอันยุ่เหนื่อย งใหญ่ไม่แต่ชอบนะเอาเหนื่อยแบบเนี้ยหมายถึงว่าดูซีรีส์ที่มันได้คุณภาพแบบเนี้ยนึกออกปะเหนื่อยแบบเนี้ยเราใช่ยอมนึกออกปะเห็นมันเหนื่อยมันแบบน่าเรียวอ่ะติดตามไงมันไม่ได้เหนื่อยแบบอ่อมแก่เอะไรอย่างเนี้ ออมันแบบมันจริงคำนี้จังเลมันน่ากลัวจัยงเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะพี่บอย อ้อมแก่มันน่ากลัวจังน่ากลัวจังเลยเอออ่ะทีละเอาไงตัวเลยทีละอันดับตัวเลยแรกเลยถามก่อนเลย ทีละตัวละครได้ไหมอยากจะทีละทีละตัวตัวเลยไม่ถึงตัวละทีตัวพวกละตัวละครเราเนี่ยแหละทีละตัวอย่างตัวละครตัวละคนั้นนะตัวรชี้ชี้นี่คือชี้พวกเราใช่ไหมอืมอันดับแรกคนแรกเลยที่เพิ่งมาเลยอีบอสตันเหรอบอสตันอีปอนแค่สรรพที่นามก็รู้แล้วนะอีปอนอีที่เพิ่งมาอีปอน คือใบแอดสุดๆคนอื่นจะเรียกแบบเชื่อมีอะไรใดๆแต่แบบไอ้นี่คืออีนอืใช่ มมันไม่เคยมาดีอีกคนนี้มันไม่เคยเป็นคนดีไง นิสัยมันเหมือนเดิมทุกอย่างจำได้ไหมว่าแต่ก่อนตอนที่คบกันนิกแล้วนิกไม่เอาอ่ะแล้วมันแบบเหมือนมันจะกลับนางตัวนะ ไม่ได้คบอย่าใช้คำว่าคบค่ะนางไม่เคยขอคบค่ะำถูกค่ะคำถามคือคิดว่านางเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะคืนดีกับตัวหรือเพื่อที่จะหวังเคลมอาโนรู้จักไหมคอนโทรเอจู all จูเค all ยจูเคยได้ยินอันนี้ไหมกวาดเรียบมาเคยได้ยินไหม เขาเรียกว่าน้องลูกกวาดตอบเป็นน้องลูกกวาดเหรออืตั้งมแต่เรื่องนู้นแล้วไงไม่ใช่ตั้งแต่เรื่องนู้นตั้งแต่ซีซั่นนู้นแล้วไงเออ ไอเราก็นึกว่าผ่านเหตุการณ์ใดๆมามันจะคิดได้บ้างประทานโทษนะคะแค่จังหวะเข้ามากับวิธีการเอาจริงๆนะชอบคือฉากอย่างนี้เลยนะชอบอีกทั้งฉากนั่งกัน3 คนอยู่บนโซฟาเอที่มีพื้นอที่กว้างขวางแต่นั่งกันอยู่แค่นั้นนะเลิศคือตอนแรกคือมันนั่งสองเล่นให้ได้คนน่ะคือเออเราว่ากำลังหวาขวามเลยนฉ่เนาะอุ้ยเราว่าขวามำกับอุ๊ยอีซีนว่าสองคนคืนนี้แน่มากแน่แล้วตัวอะไรเงี้ยสมหวังในความรักแน่เๆอะไรอย่างออนี้ เป็นไงล่ะ ตัวต้องไปเมื่อเมื่อทำบุญเมื่อใครคนหนึ่งเข้ามาผ่ากลางเลยค่ะ เมื่อเขามาฉันจะไปเลยเขา เออแล้วตัวก็นั่งแบบมีความแบบไม่อยากจะเข้าใกล้ไม่อยากจะโดนเนื้อต้องตัวแบบอะแล้วไรอย่างนี้คือเอาจริงๆนะถ้านั่งอยู่คนเดียวนางคงไม่เปิดประตูให้นะแต่เนี่ยวันเหมือนวันนั้นน่ะนางดันอยู่กับบอสชื่ออะไรนะอาโนไงก็เลยต้องเปิดประตูให้นางก็มันมีปอกแล้วไงก็ทำอะไรไม่ได้ไงอืมตอนแรกอะคิดว่าตอนเคาะประตูนึกว่าเอาดีนกลับมาว่ะเพราะว่านึกนางว่าโดนไล่โดนออกมาจากนู่นไงเออถูกไหม แล้วพอฉันเห็นเงาเท่านั้นแหละโอ้ยอีนี้มาทำอะไร เงาแลบลิ้นสองแฉกมาเลย
เสียบรรมากยาให้ศเลรู้ยมาให้รู้ว่าตัวแคทเตอร์ไลท์มาทำงานแล้ว ไม่แล้วทำไมนางรู้ว่านางอยู่บ้านนี้วะหาเอานางก็ก็ได้รู้จักอมันยู่แล้วปะไม่ได้ยากหรอกระดีนอะกไรอย่างงี้ปะอืมไม่แต่คุณทุกคนก็ต้องรู้แบ็กกราวด์ไงว่าถ้าตอนนั้นมาเหตุผลอะไรแล้วถ้าเกิดมันเป็นเพื่อนกันที่แบบในกองสนิทกันมันก็ต้องรู้เหตุและผลอยู่ดีปะอืมมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆมาแล้วเสร็จแล้วไปถามดีนว่าอยู่บ้านไหนอย่างนี้หรอมันก็ไม่ใช่หรือว่าเรื่องปะคราวที่แล้วที่ได้เสียกันน่ะคือที่บ้านหลังนี้เหรอว้าวไม่น่าใช่ป้าไม่รู้ไงไม่รู้แต่ก็ไม่แน่นะใครจะรู้เพราะว่าถ้าฟังที่นางเล่ากันมาคือครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วนางก็หายเลยไงถูอ่กาใช่ไหมล่ะแล้วนางหายไปหายไปเลย เป็นหลายปียังกลับมาถูกเหรอมาถูกเหรอมันก็ต้องมีเรือนมีเลอะมีเรือนกันบ้างปะยังไงสินะกับบอสตันพี่ปอนพี่เหรอคือบอสตันเหรอพี่ชอบพี่ชอบนีโอเล่นบทแบบนี้นะเอาดีนางเข้าหล่อกับนางนะเอาจริงๆถ้าพูดถ้าตัดความอีบอสตันออกไปอ่ะนางหล่อมากนะๆใช่เนอะใช่คือแบบว่าคือสมควรแล้วแหละที่มันเป็นตัวล่าที่มันล่าได้อ่ะอืมเออคือแบบแล้วมันแล้วมันล่าแล้วยิ่งได้แบบเวลาไม่มีเพซูมหน้าศอ่ะนางเห็นปะอืเวมลามีซีนที่ซูมกล้องซูมหน้าหน้านางแบบโอ้นิโอเป็นคนหล่อนะยิ่งแบบแล้วพอเล่นคือพอมันนิ่งอ่ะแล้วพอมันเล่นยั่วแบบยั่วเพศแบบเนี้ยมันดูแบบโอ้โหตายห่านีโอมันแบบโอ้โหจริงจริงจริงเล่นแล้วอืคือม เพราะทุกคนเป็นของกูใช่แล้วมันดูคือมันดูคือมันดูนีโอที่มันไม่ใช่นีโอที่มันเป็นมนุษย์นีโอปกตินีโอไตรที่มันกวนตีนเล่นกันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วป่ะคือมันมีแบบมันมีเฉดของการแสดงเข้ามาเลยอะว่าอืเนี่ยอืคือภาคของมแบบนีโอที่มันเป็นบอที่มันสตันที่มันเป็นบอสตันอะแล้วมันสวมบทนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคาแรคเตอร์มันเป็นแบบนี้แล้วมันสามารถทำคาแรคเตอร์นี้ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมันมีความแองเกิล มั่นหน้ามั่นเออโหนกของนางมันมีแอเนาะแบบงเกิลมาตรฐของานไว้ความแบบส้นสูงนึกออกงี้ไหมฮันเตออืร์มแบบที่ที่มันโอ้โหถ้าโพสต์คือแบบโอ้โหอีหลอกไปเรียนแบบพระเอกยุค70มากๆเลยคือนึกออกปะจำท่าพิงประตูได้ไหมเงาที่พิงประตูอะอ่าเออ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 พระเอก70มากนะนี่มันคือแบบท็อปกันนึกออกปะอะไรอย่างอืเงี้ยมเฮ้ยอารมณ์แบบเราความจะบอกว่า หน้าไวอย่างเงี้ยพี่ปอน อะไรอย่างนึจะบอกว่ากออกปะมีความรู้สึกเหมือนกันว่าหลายๆฉากอ่ะมันนึกถึง80ใช่อะไรจะแบใช่บนั้นใช่เหมือนกันเออมันเออคือในความโพสของโพสเจอร์ของนักแสดงเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็สีนะอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเออก็พวกแบบว่าการแต่งเสื้อตัวนางด้วยใช่การนะทำผแล้วก็มวิธีเสื้อการอะไรนางที่เงี้ยมันมันนางใส่อะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งตอนนั้นนะอีพวกท่าเหล่านี้มันเท่ชิบหายนะอืมันกรี๊ดมกราดแบบอ้วนอย่างนี้เลยนะมันหรอแลบอะถ้าเปิดเออตัวพระต้องเอกเนอะถามพี่ปอพี่บอลเนาะแล้วเพราะว่าไม่ทันจริงมันจะเป็นแรงมากไม่เป็นไรมันจะเป็นท่าครับ เปิดตัวพระเอกในยุคนั้นเนาะใช่มาเคาะประตูปุ๊บมันต้องยืนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ยืนเอามือเท้าพิไว้งประตูเออไว้เนี่ยเอะไรอย่างเงี้ยออดูในละครเวทีก็จะเป็นอารมณ์แบบเออเนี้ยมีโพมันจะมีสเจอร์ในการอ่าเปิดตัวพอแบบนี้ปุ๊บจะหันมามองนางเอกก็ต้องแบบอย่างเงี้ยนึกออกปะมันมีความคุณภาคบ้านใส่ทองเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้เลยอารมณ์แบบนั้นคือมันให้อะไรมันให้ฟีโรโมนของความเป็นผู้ชายที่มันกำลังจะแบบไล่ล่าเอเอโอ้มันไม่มี แล้วนางคือพอนางดูแล้วมันเซ็กเพลียวเยอะจริงๆนะใช่มันอย่างนั้นจใช่ริงๆมันให้มันมันเป็นตัวแผ่กลิ่นฟิโรโมนอะท่าแพรฟิโรโมแบบเนี้ยนเออจมันริงๆมันสุดยอดมากมันทำให้รู้สึกแบบโอ้โหแมันแบบเอ้ยแมันแบบมาว่ะแล้วเล่นคมอืเล่นมคมแบบเล่นน้อยอะแต่เอฟเฟกต์อืมคือถ้าสมมติว่าเป็นนีโอที่เป็นแบบว่าพวกสายแบบคอมเมดี้อะจะเล่นเยอะเยอะเล่นเยอะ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 แต่ไม่ค่อยเอฟเฟกต์เนี่ยหรอกปะอืมอืมแต่อันเนี้ยจะเล่นน้อยแต่เอฟเฟกต์ คือนิดเดียวของมันนะมันทำให้เราเกลียดได้อะการโผล่เข้ามาอืมแค่2 EPเนี่ยมันทำให้เราเกลียดได้โดยที่แบบมันมาทำเหี้ยอะไรแค่เงาอ่ะแค่เงานึกออกปะมาแล้วก็แบบไม่มันมาทำไมพวกเธอบอสรู้แบ็กกราวด์จากเรื่องที่EP ที่แล้วเธอเลยเกลียดเขานี่คือสาเหตุไงว่ามันสามารถเล่นได้ดีแบบ consistency ถูกอืม
มันคาแรค แต่ เตอร์นี้ถ้าเข้ามาแล้วหวานเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ใช่ถูกปะ แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้ดูพาร์ทที่แล้วเข้ามา แล้วเอาแค่อิมเมจภาพที่เราเห็นนะวันนี้ก็เขียนอคำตอบได้ยู่ดีเหมือนกันคือ Hunter ถูกมันได้ภาพเดีแต่ยวกัน เพียงแต่ว่ามันยังมี question อยู่แค่นั้นเองว่าทำไมทำไมถึงทุกคนถึงขยาดขนาดนี้ที่เวลาเจอ อันเนี้ยพี่ชอบมากในการใส่บอสตันเข้ามา มันไม่ใช่ Memory Recall เฉพาะการแสดงหรือว่า EP นี้ของทุกๆตัวละครนะ มันเป็น Memory Recall ของนักแสดงด้วยมันเป็น Memory อืม Recall ของคนดูด้วย คนดูด้วย มันเป็น Memory Recall ของคนดูเพราะว่ามันสามารถ Recall ได้ทันทีว่าอีบอสตันมึงคือตัวหายนะ แล้มึงวมันยังคมียศตงคาแรคลอดเตอร์เลยอะ มานะใช่ มันคงคาแรคแล้วเตอร์เหมือนด้วยนะ มาเลยอ่ะแล้วเหมือน กลับไปเหมือนเดิมอ่ะกลับไปแบบว่าใช่อีบอสตันวันเดิมอ่ะกับแบบว่าอีใช่โอลิเฟนอันแรกอ่ะเหมือนเลยประโยคนั้นไงแค่กล้ามประโยคมันบึ้งนั้นไงบึ้งแค่นั้นเลยนอกวินั้นธีการคำพูที่แบบกูชดก็เหมือนอบนึกอเนาะอกปะ คำพูดคือคำพูดเดิมไดอะล็อกเดิมคืออันเนี้ยมันโหมันคือ Memory Recall จริงๆมันไม่ให้ Memory Recall แค่ Memory Recall ของตัวแสดงของแบบ Memory หรืออดีตของแต่ละตัวละครอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นอดีตของเราคนดูด้วยอืซึ่งชอบจังมเลยแล้วมันเป็นบทบาทที่นีโอเป็นคนสวมอืมแล้วนีโอมันทำให้เรารู้สึกได้ขนาดเนี้ยแสดงว่าพลังการแสดงนางเลิศนะเอาตรงใช่ๆบทแล้ว ดี จริง บทอันนี้ดี แอกรี บทดีแล้ววิธีการเล่นมันทำให้เราแบบโหรีคอร์กลับไปได้จริงๆว่าแบบอีตัวชอหอนึกออกป่ะมันแบบมันออกมาเนี่ยมันไม่เคยมีอะไรดีนึกออกไหมมียศมาตลอดนะ นึกออกป่ะจริงแต่ว่าตอนเนี้ยก็มีคนไต่ระดับมาเท่าจะเป็นอีบอสตันแล้วนะนั่นคือเอออีคนที่ไปล้วงในสระนั่นแหละว้าเดี๋ยวยกันเดี๋ยวก่อนอ่ะก่อนไปล้วงในสระปูขอให้ ไปเลยก็ได้อ่ะเพราะว่าอ่ะมันเรายาวอ่ะแล้วขอเมื่อไหร่ไหนก็เปิดก่อนพูดเรื่อง Memory Recall แล้วพี่ชอบอย่างหนึ่งชอบตรงที่แม้กระทั่งของตัวเซตติ้งซีนฉากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาสถานที่ใดๆอะไรอย่างเงี้ยสังเกตไหมว่ามันจะมีมิติมันจะมีแสงมันจะมีเงา มันจะมีมืดมันจะมีสว่างมันจะมีขาวมันจะมีดำหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเฉดสิ่งจะคอนทราสต์จำได้ไหมที่ดีอ่ะใส่เสื้อดำเนาะยืนพิงกำแพงสีขาวในช่วงเป็นในช่องแสงจำได้ปะแต่ว่าอืมในขณะที่มิกซิลบิ๊กดีนซิลอะใส่เสื้อขาวแล้วยืนอยู่บนพื้นบนคือแบ็กกราวด์ของน้องจะถูกแบบว่าถูกถอดว่าเป็นยืนอยู่คือแบบแบ็กกราวด์จะเป็นเงาตลอดอะแล้วเงามันสีดำคือมันอ่าดูรู้สึกแบบโอ้โหมึงจะเล่นอะไรกันวะเพราะว่าในมิติของแสงแบบนี้สีแบบนี้เนี่ย มันทำให้เห็นเหมือนกันว่าหนึ่งคือเป็นปัจจุบันกับเป็นอดีตนึกออกปะคือมันเป็นแสงและเงาเราจะมีเงาเสมอแต่เราของเงาคืออดีตนึกออกปะอารมณ์แบบเนี้ยอืนึกออกปะมพอมันรีคอร์แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บมันแบบโอ้โหตายแล้วมันเท่จังเลยแล้วในทุกพาร์ทจะเห็นหมดเลยสีแบบนี้แม้กระทั่งตอนที่แบบบอสตันผลักจำได้ไหมบอสตันผลักผลักตัวไปตรงแบบกำแพงอ่ะตรงนั้นมันก็จะเป็นแบอ่าบ อ่าขาวดำตัดเงาเนื้อออืมอกปะมันคือแบบโอ้โหแม่งเล่นกันแบบในทุกวันก็แล้วก็แม้กระทั่งอินเสิร์ตก่อนที่จะขึ้นมาหน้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 าพาร์ทอื่นหน้าพาร์ทต่อก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนื้อออกปะช่วงแบบปั๊มปั๊มปั๊มเออเออช่วงอินเสิร์ตก่อนอีพีหรือว่าตอนที่มันเปลี่ยนซีนอะไรเงี้ยก็จะมีอารมณ์แบบประมาณเนี้ยมันดูรู้สึกแบบโอ้โหแม่งแบบมันเล่น Memory Recall นี่มันเล่น Memory Recall ในหลายมิติมากมันเล่น Memory Recall ในเรื่องของตัวละครบทที่มันมีหลายเลเยอร์เพราะว่ามันเป็นทุกตัวละครมี Memory Recall หมดเลยอืมนึกออกไหมมันเป็น Memory Recall ของกันและกันหมดเลยในทุกตัวละครเห็นปะแม้กระทั่งอู่จริงก็มีเพราะว่ามันก็เป็นอดีตก็คือไปเป็นดีเจค่ะอย่างเงี้ยนึกออือกไหมคือมนี่คือบางสุดเบาสุดอะแต่มันยังเป็นแบบนี้เลยอะพี่ก็รู้สึกโอ้โหแม่งแบบ บทมันดีว่ะแล้วมันรีคอร์ให้คนดูได้เห็นจริงๆโดยอย่างตัวบอสตันอย่างที่เราพูดไปอ่ะเลยชอบแบบชอบมากในการวางทำบทแบบเนี้ยมันหลายมิติขนาดเนี้ยมันทำให้เราคือเราเห็น Sex and the City ในในแบบเรื่องแบบเนี้ยอารมณ์แบบพวกเนี้ยในซีรีส์ต่างประเทศอ่ะเราเห็นมาเยอะอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเมื่อไหร่ซีรีส์ไทยมันจะทำแล้วกลมกล่อมแบบนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นหลายเรื่องแล้วเนอะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเนาะทำให้เรารู้สึกแบบโหมันอาจจะพูดแล้วดูเชยเนาะโหเซ็กแอนด์เดอะซิตี้มันนานมากแล้วนะอะไรเงี้ย
แต่เธอพออะไรที่มันกลมกล่อมอะมันจะทำให้เราเล่นเนี่ยมันครบบทมันครบองค์แล้วก็หลากมิติอย่างนี้จริงๆชอบก็นี่ไงมันเลย memory recall ไปจนถึงเรื่องที่เราเคยดูในอใช่ดีตมันมีโหมดเนี่ยแม้กระทั่งท็อปกันฉันยังเอามาพูดฉันงงไปละเป็นมารีรีคอร์ไหมเนาะโอเคเอออ่ะแล้วก็อย่างที่อ่ะ คุยกันว่า move มีคนติดมีคนแบบเป็นไงทำแต้มขึ้นมาละจะมาใกล้เคียงกับบอสตันละอ่ะถ้างั้นขอพูดเป็นทีละคู่เลยเพราะว่าตัวละครเราเยอะเอออ่ะเป็นคู่นี้อู่บูมลาฟี่ก็คือแนนซี่ลาฟี่และโลมบราฟนะควรจะบราฟชื่อแนนแอนด์โรมซี่นะ ลาฟี่แน นซี่เราจะได้คและโลมล่องปาก ยังคงชมทุกอีพีอู่หล่อมากอูหล่อชายมากชายมากอูหล่อตั้งแล้วแต่ท่าคู่เนี้ยนั่งที่มันเป็นคู่ถ่ายโปสเตอที่แซ่บร์ละฉันที่งงสุดแล้วเนาะที่เราในของดีมออนที่เราดูมา3 EPเนี่ยแซ่บทุกอีพีเลยคู่เนี้ยมัน มันมีซีนมันมีซีนให้เราจำอ่ะมันเป็นซีน unexpected ไงอืเอมอมันเนี่ย memorable จริงๆเนาะ แต่ memory ถ้าพอดูจาก recall EP 1นะคนที่ทำให้ memorable ก็คือโรมเลยนะตั้งแต่ EP 1เลยนะโลมเหรออืมเด็ดนั้นเผ็ดทุก EP ใช่แต่ใช่ไหมว่ายิ่งไปกว่าโรมนะวันนี้ต้องให้ยายลัฟฟี่โอ้โหบทแซ่บรอวันที่น่าจะตบกันอยู่นะตอนเนี้ย ฉันว่าต้องตบกันสักวันเอาดีๆนะมันไม่เก็บหรอกในเรื่ไอ้พวกนี้มันองอะมันตบเกินไปกันแต่ในชีวิตจริงเขาแอบรักกันอยู่ไง ตามจีบว้างี้เหรอยอ่ไม่แรง า ตามตามจีบจีบมาไม่หยุดตั้งแต่สมัยก่อนอ๋อเมมโมรี่รีคอร์อีกแล้วเอเออเออให้รู้ซะบ้างว่าอะไรนะรักเธอข้างเดียวเออโดนช็อตน้ำหยดตลอดเวลาลงหินทุกวันหินมันต้องนั่นกร่อนบ้างแหละอะไรอย่างนี้เออเอาแต่คืออู่ก่อนแล้วสองคนกันเนอะเราก็คือมันไม่พูดอู่ยอก่อนมกันเลยเนาะก็คืออืมสองคนมันเป้าหมายเดียวกันก็คือแจ็คเนาะตอนเนี้ยอืมอืเป้าหมมายคนหนึ่งก็คือแฟนเก่าอีกคนหนึ่งก็คืออยากได้เป็นแฟนอยากได้มาเป็นแฟนน่ะอยากได้อีกคนหนึ่งมาเป็นแฟนก็อยากเป็นแฟนรีเทิร์นหรือเปล่าอะไรนะคนหนึ่งอยากได้แรกๆก็มาเป็นแฟรู้สึกอยากนได้เฉหรือเปล่ายๆแล้เอวแหละอ หลังๆอ่ะหรือว่าชื่อเก็บแต้ไม่หรอกมหรือเปล่าถ้าเท่าที่ดูมาคือนางชอบตัวชอบแจ็คอืมอืมอืมแต่ว่านางก็ไปวันไหนกับ ทุกคนที่ผ่านโรมามโลมก็คือเป็นน้องเลี้ยงแจ็คอย่างเงี้ยโรมน้องซึ่งมีคนละชื่อจริงชื่อมือชื่อจริงอย่างคือเหมือนกับดีนใช่ไหมเจมส์ดีนใช่ไหมชื่อโรมนี่คือเล้ากับโรมใช่ไหม ไม่ใช่อ่าค่ะเอาไม่ใช่เหรออ่ะแรงมากไม่ใช่ค่ะอ่ะพี่ป้าบอกว่าขอพูดถึงเรื่องอู่ก่อนยังไงจ๊ะโอ้คือดูทุกเรื่องพัฒนาการดีทุกเรื่องนี้ก็เล่นดีแล้วดีเอาอันนี้ก่อน privilege เอาลุกก่อนนะอันดับแรกกันนะหลอกขึ้นชิบหาย ใช่สุดหลอกขึ้นแบบอู้ตายแล้วหลอกไปหลอกขนาดนี้ว่าอู๋หลอกขนาดนี้วะทำไมมันออร่าพุ่งผ่องขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิธีการเล่นก็ดูแบบอืมมีความอืมมันมีความเป็นมันมีความเป็นผู้ชายโง่คนหนึ่งอะที่คิดว่าตัวเองเก่งอะนึกออกอืปะมแล้วก็อืมโดนปั่นหัว อืมเอออืมอะไรอย่างเงี้ยคือกูคิดว่ากูเจ๋งนะกูคิดว่าแบบกูมีเสน่ห์นะกูคิดว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยกูเฮ้ยนู่นนั่นนี่มีความฝันทะเยอทะยานอะไรอย่างเงี้ยเก่งอยากทำอะไรทำได้ทำอะไรอย่างเงี้ยอยากได้คนไหนได้อยากจีบคนไหนจีบมี memory recall กับหลายเรื่องหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอมันเจอคนที่มันแพ้ทางอ่ะมันก็แพ้ทางนึกออกปะโดนปั่นก็คือโดนปั่นอืมนึกออกปะแล้วมันจะโดนปั่นง่ายมากกับคนแบบเนี้ย จริงรู้เขาหลอกเนาะมันเหมือนแพ้เต็มใจให้หลทาอกจ้ะไม่หรอกงอ่ะนางเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองก็เก่งไม่แพ้ใครนึกออกไหมเนอะอ้นเนอะแต่ว่าพอใช่แบบว่าแล้วมันโดนปั่นอ่ะมันโดนปั่นแบบมันโง่คนหนึ่งแล้วคือเป็นคนที่การที่แบบเป็นคนที่โง่ที่คิดว่าตัวเองฉลาดอ่ะใชเออมาอ่ย่างนั้น เนี่ยอย่างแบบหูมันชัดเจนมากเลยนะตอนที่ล้วงกันในน้ำอ่ะอืมจะไม่ให้ไปก็ไม่โอ้โห
ดึงเขากลับเข้ามาแบบพรับหนูหลงแบบหลงแค่กลนี้เขาอย่างแค่แรนี้งเออ หนูหนูหลงกลคือเขาอย่างเขาปั้นหนูคือติดเลยแหละถ้าตามแบ็กกราวด์เอาจริงๆคือเขาก็ชอบตั้งแต่แรกๆมาตั้งแต่ EP 1ใช่นะคือนางเอชอบอนางชอบเออลัฟฟี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่มีอืมคือเรื่องความชอบไม่ได้มีปัญหาเลยอืแต่พอเจอแบบมนี้เข้าไปเนี่ยมันไม่เท่าทันนึกออกปะใช่ควาใช่มไม่เท่าทันของความแบบลุ่มหลงที่มันทำให้รู้สึกแบบว่าโอ้โหบอดเรื่องเนี้ยคือบอดคือแล้วยิ่งพอนางรู้ว่าลัฟฟี่ดันไปชอบแจ็คอ่ะซึ่งนางก็ยิ่งคิดไปว่ากูก็มีดีไม่แพ้แจ็คอ่ะกูก็หนึ่งยิ่งในตอแพ้งกูแล้เออววะอะไรอย่างอย่างเงี้ยเงี้ยอ่าเหมือนคนก็เปรียบลึกๆคือเทียบนางกับแจ็คอยู่ด้วยหรือเปล่าแล้วไอ้แจ็คมันจะแค่ไหนลึกๆคืออเชียยากชนะเนี่ยเอออยากทำไมชนะมีแต่เพราะว่าคนชอบทุกคนชทำไมมมีแต่คนชอบอืแจ็ควะมอะไรเออย่างเงี้ยอดูแล้วรู้สึกแล้วแบบนางก็ไม่ว่านี่แหละ ญาติดีกับแจ็คอยู่แล้วไงเนี่ยแล้วอืนี่แหละมันคือทำมให้เราเห็นนะว่าแบบว่ามึงนี่ไม่งโง่แบบโง่ที่มันอวดฉลาดชิบหายโง่อวดโง่จริงๆอ่ะโดนเขาปั่นขนาดนี้แล้วมึงก็ยังเป็นเครื่องมือให้เขาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่ามันไม่ใช่แค่รอบเดียวอ่ะแล้วเดี๋ยวคอยดูนะแค่นิดเดียวอีนี่ก็กลับไปปั่นได้ใหม่เหมือนเดิมถูกได้นึกออกไหมสบายมาก็คือแพ้กทางเหมือนที่พี่ปอนว่า ลาฟี่โมลิเนกนะฉันว่าเอาดีๆหนึ่ง มันมูเด็กมาต้องทุกอีพีเลยที่ตัวเนี้ยพี่ปอน นี่ไงคือจะพี่จำได้ว่าอีเมื่อก่อนพี่ด่าอีนี่ด่าอีบอสตันอีมูริเนกเนี่ยนึกออกอืปะมเนี่ยเอพี่ถึงบอกอกับมันเก็บแต้มขึ้นมาได้แล้วกลายเป็นว่ามี2 ยี่ห้อนะตอนเนี้ยถูก2 แบรนด์ ถูกอีมาเออเฟกและว่าสองอ่ะเบลนเดอร์อืมไปคือตอนเนี้ยสองเบลนเดแล้วอร์แล้วปันแล้วแล้วนักแสดงที่เล่นเป็นราฟฟี่ได้อย่างราฟฟี่อย่างบูมแบบเนี้ยโอ้โหลีลาบูมไม่เนาะแบนอีพีนี้คือเลยอ่ะไม่แบนเลยอ่ะโอ้โหเล่นแบบเธอจำตอนที่ส่งคลิปเห็นหน้าเห็นรูปป่ะอืมเห็นรูปด้วยป่ะเราเดาได้ทันทีเลยอ่ะเออองศาปากอ่ะน้องยังไม่เปลี่ยนเลยนะเนาะใช่องศาเปากยังไม่เปลี่ยนเลยออนะแต่กล้ามเนื้อขยับแล้วในตามันออกมาว่า เสร็จใช่อย่างเงี้ยจริงๆใช่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อใช่จริงคือคือในใจอะอยากกรี๊ดแล้วนะ จะกรี๊ดเลย ถูกเลิศเล่นตรงนั้นนะคือตอนนั้นน่ะที่มันเล่นออกมาตอนนั้นเนาะอุ้ยเลิศมากชอบแบบจริงจริเลิศจังงเลยอ่ะคือเราเห็นคือแค่หน้าถ้าเป็นละเราก็รู้แล้วว่านางเห็นถูกรูปอะไรอ่ะถ้าเป็นละครปกติมันต้องยิ้มอะเนอะอย่ายิ้มแบบยิ้มแบบนี้ช่องยิ้มแบบมากสีละครแบบพามไทม์จะอยู่อย่างเงี้ยยิ้มแบบ พอหันมาปุ๊บ เอออะไรอย่างเนี้ออมันมาต้องออกอ่ะโชว์แล้มันต้องอวอกอ่ะอะไรอย่างงี้มันต้องมีไหล่มันต้องชิดหูแล้วแหละมันต้องมานึกออกปะต้องมีอาการไหล่ชิดหูมันแล้วแบบหนีแน่นอเอนอแต่ไหลนี่ไม่มีสั่นแถอ่ะมอีกนินึกออกดนึงปะใช่แล้วมันไม่มีอ่ะมันมีอันนี้คือแค่แบบเฮ้ยแกนิดเดียวเองอ่ะกล้ามเนื้อมันนิดนิดเดียวเดียวเองนิดอ่ะเดียวจกล้ามเนื้อนิริงดเดียวองศาปากข้างบนข้างล่างเท่ากันนะแต่มุมปากนิดเดียวๆจริงมุมขึ้นมาปากก็เหยิบนิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าแบบโอ้โหตรงนี้เนาะเนาะชีกแบบชีกมัสเซลเนาะกับตาเนาะโอ้โหแบบหน่อแต่ยเดียวประกาศว่าชัดกูชนะเอรู้อแล้วมันรู้เลยทำให้ว่าหน้าเราหน้าคือชเอนะออะไรอย่างเงี้ยเอคนอดูรู้ตามไปเลยอ้าวใช่แน่เออเดี๋ยวไม่เรียบไม่ร้อยต้องเปิดรูปให้ดูกูไม่ก็รู้ต้องเปิดเลยว่าเนาะไม่ไม่ต้องต้องเปิด เอเอออเอาเทเข้าจริงนะอย่างนี้เทแม้กระทั่งในคลิปนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องให้เราเห็นคลิปก็ได้นะเอจริงส่วนอตัวนะพี่รู้สึกนะว่าแบบว่าไม่เห็นคลิปยังรู้สึกดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งคลิปนั้นไม่ได้ดูเสียหายสำหรับส่วนตัวพี่นะอืมใช่อืมสำหรับส่วนตัวพี่นะทำให้เห็นให้ทำให้คนดูอยากรู้ว่ามีคลิปอะคลิปอะไรวะเออเออแล้วมันไม่แล้วยังไงรู้อะแล้ว วะขนาดไหนอะไรเออย่างเงี้ยแล้วทุกคนตัวละครรอบข้างรู้สึกหมดอะนึกออกป่ะตัวแถวเอหลังออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกหมดเลยเฮ้ยทำไมขนาดนี้แต่เนี้ยคือแบบพอมันเห็นปุ๊บเรารู้สึกแบบเฉยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าถ้าซีนนี้นะถ้าไม่เห็นตัวคลิปเลยอะปัวเพราะว่านักแสดงส่งถึงแล้วหนึ่งเออเราเจอบูมทำท่านั้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยกูรู้เลยว่าใช่คนนี้แล้วพอมีคลิปอะไม่ต้องให้เห็นคลิปนะให้เห็นว่าเด้งพอส่งว่าเด้งอะ อย่างเงี้ยได้ยินแค่เสียงมาหรือแบบชรู้เลยเอนอะไรออย่างเงี้ยชนนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบให้ไปจินตนาการเอาเองเอนะอเว่าสภาพออเป็นแบบไหนทำไมแจ็คมันถึงโกรธได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะสมกับคำว่า dream on ส่วนตัวพี่นะก็จริงส่วนตัวก็จริงพี่นะโหถ้าไม่มีคลิปให้เห็นนะมันจะระเบิดได้แน่นกว่านี้แล้วเราจะเห็นเอฟเฟกต์ได้แบบน่ากลัวกว่านี้เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่เราไม่รู้ถูกเอ
ก็จริงก็จริง เราเพ ต้อง ราะว่า ทรง ถ้า จิน เราม ไป องถ้าเรามองกันตามจริง มันก็เหมือนนั่งกินเหล้ากับเพื่อนน่ะ เหมือ คน ลิปเมื่อ เมา กี้อะ เหมือนเมาธรรม เอ ดา อ เหมือน อื เมาม รั่วธรรมดาแบบเพื่ เพ อน ราะว่า ความ เสื้อ เอ็น เสื้อ ยังไม่ ผ้า มี อะไรก็ยังอยู่ครบเรียบร้อยเฮฮา จริ ปาง จิง มัน โก ยังไม่ เป่า เอ็ เค้ น ก ไง เป่าเทียน จริง อะไรอย่างงี้ ถ้าไปเจอกับเพื่อนพี่ที่เมาแบบเมาเสร็จปุ๊บแล้วลงกลับไปกราบจีจูเอียะอย่างเงี้ย อันเนี้ยด่างไปเลยเนกอะป้าซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรไปเลยอะเนกอะมาแล้วแม้กระทั่ง ใช่ ลงไปกราบจีจูเอียะเรายังรู้สึกว่าเอ้ยมันแค่ตลกขำๆอะมันไม่ได้มีอะไรเพราะมันก็คือกินเหล้ามันยังไม่ได้เห็นอะไรที่มันแบบ แต่ถ้าสมมติบอกไม่ให้เห็นเลยโอ้โหมันจะกระตุ้นเราเนาะ ใช่ แล้วความรุ แล้ น ว แร เรา ง ก็ ของ อยาก แต่ละ จะ ค เห็ น น เนี่ยมันจะคูณไปเอง เพราะความ อืม มันอยากเห็นเนาะ เนอะนึกออกปะเราก็ไม่ต้องเฉลยเลย ไม่ต้องเฉลยไปเลยอ่ะโอ้อันนี้มันจะส่วนตัวพี่ว่ามันจะเอฟเฟกต์กว่านี้ เพราะว่าหนึ่งนะส่วนตัวพี่นะพี่รู้สึกว่าการแสดงมันถึงแล้วบทมันส่งมาแล้ว ทั้งการแสดงของบูมที่เล่นตอนนั้นเนาะยิ้มหน้าแบบนี้ปึ้งเนาะแล้วก็การวิธีการแอบส่งแบบเนี้ย ที่มันส่งให้เราเห็นนะว่ามันแอบส่งอ่ะ อืม โอ้โหกูรู้แล้วคือเรารู้ตัวต้นตอนเนาะแล้วเราเห็นแบบปฏิกิริยาของอีกคนรอบวงที่มันจะมาเฟิร์สรีดอ่ะ อืม อืมแล้วมันว้าวได้ขนาดนั้นอะนึกออกปะ เอ ไม่ อ ได้ต้องรุนแรง ประมาณ เอ นั้น อ แต่ จริ แบ ง บด้วยการแสดงของน้องพี่ว่าเลิศดี เนาะ อ่ะ อ่ะ มู เลิ ฟ ศ to จริง ต่อไป มู มา ฟขอคู่นี้ก่อนเลย อาโนตัว อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์ มาก คือฉันนึกว่าฉันดูคนเหล็ก เพราะว่า นะ ชื่อเขา พู ก็ ด มา เห จาก มือน คน กั เด็ น กพี่บอล ด้วย ชื่อเขาก็ ดูแล้วเอาตรงๆนะ หน้าจอจ้ะพี่ไม่รู้นะว่าพี่รู้สึกไปเองหรือเปล่า พี่รู้สึกว่าหน้าเขาทำเป็นแล้ววิธีการแต่งตัวคือยีนกับเสื้อกล้ามหนึ่งตัว มันเหมือนยุค70 80 90 ดีบอกว่าการทำผมทำหน้ามัน นี่ รู้ มั สึ น ก คือ ได้ ท็อปกั เนาะ นจริงๆ จริงๆ นี่มันคือท็อปกันตอนที่แบบว่าตุ้มตุ้มอย่างนี้เลยจริงๆ มันมาแค่แบบเสื้อกล้ามหนึ่งตัวกับกางเกงยีนหนึ่งตัวแล้วก็เสื้อลายสก๊อตอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะหรือไม่ก็แจ็คเก็ตหนังอะไรอย่างเงี้ย มันมาแล้วแบบโอ้โหแล้วหน้ามันนวลมนแบบผมสั้นแบบนึกออกปะแทบจะแบบโอ้โหตายห่า นี่มันพระเอกยุคนั้นจริงๆอ่ะพระเอกแบบแล้วมันดูนวลไงแล้วพอมันออกมาแบบนี้แล้วดันชื่ออาโนด้วยมันก็ไปเนี่ยความไหล่ใหญ่ อ่า แบบหัวเด็กอะไรเงี้ยเพราะ มั ว่าน พ่อ มัน นาง ไป ชอ หมด บคนเหล็ก อืมอ่าเพราะนั้นชอบคนเหล็กตั้งชื่อ ด้ว ลู ย กว่าอาโน อ๋อก็มีเหตุผลเห็นไหมล่ะแต่มันออกมาแล้วมันฟีลนั้นจริง แล้วนางก็เป็น ๆ ค ว่าน ที่ทุกคนหมายปองอ่ะ ใคร ฉัน มันนะ โอ้โห เยี่ยม ชื่อ ยุง อ๋อ ลุ รู้ ง แล้ว ยิง รู้แล้ว มาได้ดีมาก พี่รู้แล้วพี่ ปิด รู้สึก คลิ เห ป มือน ค่ะ พี่รู้สึก กู เห ไป มือน นอนดีกว่า พี่รู้สึกอีกอย่างหนึ่งคือว่าอาโนเหมือนใครว่า เหมือนเคนตุ๊กตาบาร์บี้ พิ อ่ะ ระเดชเหรอ เคนอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เคนที่ เอ คู่ อ กับบาร์บี้อ่ะ พอพี่บอลพูดแล้วนึกภาพออก ใช่ มันดูแล้วแบบ เพราะผิวนางมันไม่ได้แบบว่าขาวพองอะนะผิ ใช ว่ มันดูแท แท น น แท หน่อน ย เบา น้ำผึ้ง แล้วมันดูแบบ ใช่ หล่อเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง มีกล้ามมีอะไรอย่างเงี้ยใส่อย่างนี้ ยืนนิ่งๆเสียงใหญ่ๆอะไร จริ อง ย่างเงี้ย เอ ดู อ แล้ว ดี แบบคาแรคเตอร์ อั ดู นนี้เห็ นิ่ น ง ภาพชัดมาก มันดูแล้วแบบอุ๊ยตายละทำไมมันดูเคนอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเหมาะกับบาร์บี้อย่างนางจริง อุ้ย พี่ก็เราจะถามว่าพี่ แล้ ป้อ ว นก็ คื จะ อ บอก สว ว่าย ยายตัว มา คือก บาร์ น้ บี้ อง เหรอ อวิน ๆ ใช่ คือแบบผมดำคลับนะ แต่เหมือนว่าแบบลองบลอนด์อะ นึกออกปะ นาง แล้ว ใน ให้ฟีลแบบว่า แล้วก็ เหมือนทาเล็บสีชมพูตลอดเวลา ลองบอลน่ะนึกออกปะไม่ใช่ชมพูแป๊ดนะต้องแบบชมพูแบบอมๆอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบ ชมพู สวย ชมพูสาวๆว่าเอาชมพูเด็ จริงๆ ก คือ ๆ คู่ อะ นี้มันเหมือน ชมพู เคนกับบาร์ นูด บี้นะ เออ มันเหมือนเคนกับบาร์บี้นะมันดูรู้สึกแบบทำไมมันสวยในทุกแองเกิลได้ขนาดนี้วะ ไม่แล้วโดยไม่ได้ที่สวยมากคืออีซีนที่อีบอตันถ่ายรูปอ่ะอีห่าจังหวะช้อนตาขึ้นมามองขนาดนั้นน่ะ โอ้โห คือความกวินนะคือความกวินแต่กวินเล่นออกมาให้เราเห็นว่านางมันมี ก ความ วิน จริตความสวยได้ ใช่ นาง คื มี อเนี่ย สลิดบางอย่างที่เราดูแล้วมันแบบ ความสูง เนี่ เนี่ย ยเกือบ190เนี่ยตอนนี้กลายมาเป็นความยาวของผมแทนนะคะฉันพูดเลย นึกออกไหมคือแบบโอ้โห เอ อะไรวะ อ เนี่ยแบบ อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมอีหุ่นที่ใส่เสื้อหุ่นเสื้อผ้าไม่มีผมเลยเพราะมาอยู่ที่กวินหมดแล้ว ใช่อยู่ที่กวินหมดแล้ว คือความยาว190อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบโอ้โหทำไมมันแบบเล่นได้แบบ นางเล่นได้แบบเป็นเกย์ช่างเสื้อผ้าเออ ที่เป็นฝ่ายเสื้อผ้าที่แบบแล้วดูมันจะมีจริตจการิตรนั่งบางอย่าที่โซฟางอะดีที่เดินมานั่งอ่ะนางนั่งแบบห่อขามากแบบอ่ะขอนิยามนิดนึงนางดูเป็นแบบว่าเป็นเกย์ออกเบาอืๆสายมแบบเบาพาสซีฟนึกออกปะขๆ อออกนะ introvert ขอออกนะไม่ใช่เไม่ออกนะขิมีนความขี้อายมีความแบบคือทุกมีความออกคนรู้ว่าอย่างเอาอย่างนั้นอ่าง่ายๆทุกคนคือมองออกอะไรอย่างนี้คือนางเป็นประเภทไม่ปิดไม่ปิด ไม่แอปไม่แอบอะไรอย่างเงี้ยวิธีการจับแก้ววิธีการนั่งวิธีเอการอแบบว่า handle โครงกระดูกสันหลังในที่สาธารณะมันดูแล้วรู้ว่าอ่ะอ่หนูาอย่างเงี้เออยเรียกว่าหนูอะไรอย่างใช่อย่างเงี้ยใช่ใช่มันดูออกมาแบบนี้ซึ่งแล้วสวยแบบสวยงงสวยแบบสวยปาฏิหาริย์แบบโอ้โหเพราะว่าเราเจอกวินตัวจริงกันแล้วเนาะ หุ่นใหญ่ไล่กว้างไม่ต่างจากจอร์จเท่าไหร่เลยนะแต่พอใช่มันได้อืแบบมโอ้โหพอไปอยู่กับจอร์จคือมันตัวเล็กอยู่กับจอร์จก็กลายเป็นแค่นี้คือคือพอไปยืนอยู่กับจอร์จทำไมตัวเล็กขนาดนั้นน่ะเหมือนเอว 26อ่ะ เนาะอะไรวะคือทำไมเล่นแล้วมันดูน่ารักให้ตัวขนาดนั้นบางมากจริงจริงจริงดูแล้วแบบโอ้โหตายห่าแล้วๆแล้ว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 ดูสิ่งที่เห็นนะแล้วดูเป็นเกย์ถุคืองเท้าสมัยนี้ด้วยนึกออกปะอะไรนะคือเกจะองศาย์ถุงเท้าของหน้า เออการการองวางองศาการของหน้าด้วยวางองศาของหน้าแล้วเวลาเอียงไม่ว่าจะฉากไหนก็แล้วแต่ในซีนไหนก็แล้วแต่เอียงมาแล้วสวยทุกมุมงงคืออันเนี้ยพี่ต้องยอมกวินอย่างหนึ่งนะพี่ว่านางรู้แองเกิลของบอดี้นาง เวลามันจะแบบจะวางยังไงให้มันดูแล้วแบบไม่แมนไม่มาชัวร์ดูเฟมินีนเบาๆอะไรอย่างเงี้ยอืคือนางพอเอียงรู้ว่าปุ๊บเออแล้วยิ้มนิดเนอะการใช้สวยสายตาทันใดการใช้ใช่สายตาช้อเวลานางคุยเวลานางคุยช้อช้อนตากับเพื่อนช้อนตาคุยกับขึ้นเอออะไรอย่างเงี้ยคุยกับอืมคุเยกับจอร์ดอะไรอออย่างเงี้ยวิธีการป๊อปนางอัพตาการมองจะมีต่างกันจริตจริงจะมีจอืริตม ความสาวเฟมินีนเนาะมีความเฟมินีนิดออกมานนิดอะไรจะไม่แบบอย่างเงี้ยจะไม่ดู aggressive แบบไม่ดู เออ masculine จะดูอะไรอย่างเฟมินีนนี้แล้วก็เบาๆอะไรอย่างเงี้ยไม่แล้วได้ดูแบบว่าผู้ชายจัดไม่ได้ดูขนาดนั้นแล้วดูจากภายนอกมองมาจากดาวอังคารหรือดาวพฤหัสหรือในวงแหวนดาวเสาร์เราก็รู้ว่าเนี่ยคนเนี้ยเป็นเกย์แล้วกำลังเล็กงผู้ชายคนนี้อำยู่กำลังชอบอาโนอยู่ชอบอืมใช่เพราะว่าวิใช่ธีการช้อนตามองอาโนกับใชการ่มองเพื่อนแบบคนละเว ถูกเออกันจะพูการมแล้วดองเพื่อนมองแบบเหมือนผักตบอยู่กับลอยในดีนน้ำอ่ะนึกออกปะคือแบบเอมองแบบมองอเฉยๆอ่ะเออยู่กับอเพื่อนไม่เคยหลบสายตาแต่เวลาอยู่กับอาโนเห็นปะโอ้โหตัวเล็อ๋กสวอยนั่งไหลสอ่อวยนแล้วก็ตาแบบว่าอุ้ยชสวยอบมองเขิหลบนแล้วก็นิจะคอยดหน่อยยิ้มคอยมองเขาแล้วยิ้มอะไรอย่างอะไรอย่างนั้นคือเงี้ยเหมือนพี่ปอนว่ายืนอยู่บนดาวอังคารก็รู้ว่ามึงชอบเขาจริงแล้วคือตอนยืนก็190แหละแต่พอบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้มาโอ้ยเหลือ152นึกออกปะคือแบบอืม อะไรแล้วยิ่งแล้วยิ่งผู้ชายคนนั้นมาจับหน้าไว้แบบนี้ อ๋อเอาตรงๆนะคะเหลวเป็นขี้เลยค่ะตอนนั้นอะเหลวเป็นขี้ท้องเสียเลยแบบหน้าดูหน้าเนื้อป้าเห็นหน้านางป้าแล้ววิธีการถ่ายทอดของนางมันดูเหลวจริงๆจริคืองความที่มันถูกแบบถ้าเป็นฝรั่งก็จะใช้คำว่าเมลเนาะเมลมีดาวอย่างเงี้ยเนาะมันดูแบบมันถูกโอ้โหมันถูกแบบความร้อนแรงของพร้อมไอที่จะรอนอ่ะสุดตัวลงไปนโอ้อนกองอยู่พื้นใช่ถ้าเป็นไทตอนที่โดยก็คือนจับหน้าอ่อนไปนิดนั่นคือชุดนึงแต่งงานใส่เลยเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะคิดว้าถึงชุดงานวแต่งแล้วค่ะตอนที่เราเหมือนแบบว่า ดูรี morning แอค kiss กันของแบบ อะยังแบบเหลว first first night of husband and wife เนี้ยเหรอไม่ได้นะเออเฮ้ยเขินก็ดูสิหน้าสามารถแสดงถึงความรู้สึกที่มันล้นออกมาแต่ยิ้มน้อยๆอะแต่เขาบอกสีหน้ามันออกบอกมาว่าหล่นออกเต็มไปหมมาดแล้วอะนึกถึงคลิปติ๊กต็เออกอไม่กล้านอนตะแคง แรงเหรอ ความสุขมันจะไหลออกมาใช่แต่แล้วนางเล่นนางแสดงออกมาได้ดีจริงกับวินจริงเรื่องเนี้ยจริงดูแล้วแบบโอ้โห EP นี้ต้องให้เลยเพราะว่าตัวมีความสุขที่สุดละใน EP เนี้ยจริงหรอถ้า
อีบอสตันไม่ขอประตูนะอี ไม่ พี ง่ายคือก็ต้อง ตัว บอกไงว่า ตัวแฮป สุ ปี้ ขไม่ มาก สุดเพราะมีอีบอสตันอยู่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย โวกกลั ถ้า บมา ถาม ด่า ว่า มั ด้ น วย อีก อา นะ รมณ์เนี่ยนะโรลเลอร์โคสเตอร์อยู่นะ ตอนแรกกำลังจะดีอยู่แล้วยิ้มหวานแฉ่งเสร็จแล้วก็ ขอบคุณที่ทำให้หนูพิมพ์ในวันที่ยิ้มได้อ่ะ อ่ะ เอ พอ อ บ้าง แต่ ไป ก็ อีก ก็มา คู่ห ถึ นึ่ ง ง คน ต่อ ที่เอาออกกับพอโอเคปะ ไป เราไป โอเค คู่อื่น next อีกคู่หนึ่งก่อน คือมันคู่สุดท้ายของ อืม ค่ำ ก็ คืน คือดิ นี้ กับมิกซิลก็ อื คือ ม ตัวละครแจ็คกับเจมส์ โร ดี ส แจ็คกะดีน แจ็ค แจ็ กะ ค โร กะดีน ส แจ็คกับเจมส์เนี่ย เออ เขาชื่อเจมส์ดีน เออ ชื่อในวงการ ชื่อในวงการ ฉันเหนื่อย คือ ฉันเหนื่อย คู่นี้ เหนื่อยกับคู่นี้ใช่ไหม เหนื่อยกับคู่นี้ อันนี้ถ้าก่อนจะไปเหนื่อยพูดถึงเรื่ององค์ประกอบก่อน ของคู่นี้อย่างที่เราคุยกันว่ามันมีองค์ประกอบคล้ายๆกับละครเวที อืม มากเหมือนเลย เหมือน อืม เลย เหมือนเลย แสงใดๆตอนนั่งในโรงเขาเรียกว่าอะไรนะ โรงละคร โรงละคร อะไรแบบนี้ อืม คือเซตติ้งแหละมันเอาอย่างที่เราพี่คุยไปแล้วช่วงแรกๆเนาะว่าคือเซตติ้งมันช่วยอุ้มแบบว่าอุ้มจริงๆเพราะว่ามันเหมือนกับตัวละครเนี้ยแสดงความรู้สึกอะไรออกมาปุ๊บข้างๆมันจะช่วยเอ็กซ์เพรสหมายถึงว่าบรรยากาศมันจะช่วยเอ็กซ์เพรสขึ้นไปให้แบบว่า อืม อีตัวละครที่ส่งความรู้สึกของเราน้องส่งความรู้สึกอะไรมาปุ๊บอะมันจะถึงเราง่ายขึ้นชัดเจนขึ้นแรงขึ้นเลยอย่างเงี้ยเหมือนตัว amplifier บางอย่างเนาะตัวเซตติ้งอะเงาของบริเวณเก้าอี้รอบข้างที่มันแดงนะแต่ว่ามันมืดอะไรอย่างเงี้ยกับเงา ข ก่อน อ ต บ อน ขอบจะมืด อะไรอย่างเนี้ยเป็นต้น เพราะacting area มันอยู่ตรงนั้นเนาะการเล่นไฟลงมา อันนี้ดีอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่ามันแบบจะให้เทเตอริสติกจริงๆเลยเนี่ย มันจะต้องให้เห็นลำของแสงละ อ๋อ เป็นบีมลงมา มันจะต้องแบบว่ามันจะให้เห็นลำของแสง แล้วแต่อันนี้ไม่มันจะเห็นแค่แบบว่าเป็น lighting แค่เฉพาะ acting area พอแล้วดูเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบคือพี่ชอบตรงที่แบบว่าเขาชอบวางมิติอ่ะถ้าเราจะเห็นเสมอคือเราจะเห็นซีนของที่คุณนิวถ่ายเนี่ย มันจะไม่แบนเลย จะไม่มีความแบนเลยเนาะคือเราจะเห็นว่าข้างหลังมันจะเป็นอย่างซีนที่เราลุ้นว่ามันจะออกจากประตูนั้นไหมเนี่ยนึกออกปะยังจะสว่าง อืม นะว่ามันจะสว่าง อืม แล้วก็มามืดด้วยวง ที่ ของ มืด เก้า แท อี้ น ถูกปะโดยบริบท ใช่ แล้วก็หน้าเราสุดอ่ะมันจะเป็นตอนที่น้องยืนอยู่บริเวณที่น้องยืนอยู่ที่มันมีแสงตรงเนี้ย มันดูแล้วเห็นไหมว่ามันมีมิติแบบโหเนาะสว่าง ใช่ มืดแล้วก็ ใช่ สว่าง มี depth เนี่ยมันดูแบบมันดูแบบมีไกลมาก แต่ในจังหวะที่มันเป็นแบบอารมณ์ดาร์กอ่ะส่วนใหญ่ดูมาเห็นไหมมันจะโผล่มาจากมุมมืด เช่น ใช่ อีมุมประตูที่มันไม่ได้มีแสงส่อง อืม ราฟ เรื่อง ฟี่ ออก มา ปะ ตรงนั้น ที่รับฟี่โผล่ออกมาน่ะ คือมันดูเห็นปะว่ามันไม่ได้เป็นแสงส่องนะตรงนั้นน่ะมันไม่ได้เป็น ใช่ มันก็เป็นในขณะที่มันเป็นทางเข้าเหมือนกันนะ แต่ว่าทางเข้าเนี่ยไม่มีแสงแต่ทางเข้าอีกทางมีแส ใช่ ง ใช่ นะหรือแบบแม้กระทั่งแบบในพาร์ทของนีโอเองตอนที่เป็นของเซตติ้งที่แบบว่าเจอกันของสองคนระหว่างนีโอกับกวินอ่ะ ตัว ก็จะเป็นในผับที่แบบสลัวอะไรเงี้ยนึกออกไหมอารมณ์แบบประมาณนี้อะไรเงี้ยดูดักอะไรเงี้ย อืม ดูแล้วแบบชอบการตีความ แล้วโอเค พอมาพูดถึงคู่นี้อ่ะ อ่ะดีก่อนเลย ทุกคนพูดก่อนนะพูดด้วย ดี นะ เอิร์ธ เออเอาเลยเหลื ถ้า อเอาไงจุกี้มา สำหรับดีนะชอบฉากตอนที่นางมาเคลียร์ใจอ่ะ อืม ส่วนตัวคือทางอีพีนะ รู้สึกกับซีนนั้นอะสัมผัสได้เลยว่าตัวละครของ ไม่อึดอัดกับตอน อะไร ที่ดี นะ เล่นถูกไหม แจ็ค เชื่อแจ็ค กับโรส ตัวละครเดียวฉันเลือก เออ จำไม่ได้ ว่าตัวละครแจ็คอะมันรู้สึกยังไง อืม มันเสียใจจากตอนที่ทะเลาะกับดีนอะเฮ้ย กู อืม ไม่น่าทำแบบนั้นเลยว่ะแล้วก็ค่อยมาเคลียร์อะไรแบบนี้ อืมชอบซิ t u เอชันที่ทำให้ตัวละครเป็นแบบนั้น แล้วแสดงออกแบบนั้น หรือว่าชอบการแสดงของน้อง ชอบทั้งสองอย่าง อืม ทั้งสองอย่าง อืมอืม ซีนนั้นนะดีทันได้ดีนะ อืม ส่วนตัว อืม
คนอันอื่นนี้อักรีว่าไงบ้างเห็นด้วยเห็นอืมด้วย ลุงเพราะว่าว่าไงเจ๊กก่อนไม่เพราะว่าก็แค่รู้สึกเราแค่รู้สึกได้ว่าจังหวะเคลียร์ใจเขารู้สึกจริงอืมๆในจังหวะที่ที่เพลงบทนั้นออกมา อืมเพราะว่าในบางฉากบางมุมคือเรารู้ว่าซีนอารมณ์บางอันน่ะมันมาไม่ถึงนะอืมในบางฉากของที่เราเห็นว่าแม้ว่าความแสดงรู้ว่ามีอารมณ์แต่ว่ามันส่งมาไม่ถึงอืมแต่อืมไอฉากเคลียร์ใจนะเรารู้สึกได้ว่าเขารู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ส่งมาถึงอันนี้คือสิ่งที่รู้สึก ลุงว่าไงมันเป็นไอซีนตรงนั้นนะมันเป็นซีนที่มันเขาเรียกอะไรวะความรู้สึกมันระเบิดมาด้วยอ่ะเนาะมันไม่อ่าใช่แค่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะซิจูเอชันที่เขาทะเลาะกันก่อนหน้าอ่าอ่าแต่มัอืมนเป็นเรื่องตั้งแต่นู้นตั้งแต่ก่อนเขาเลิกตั้งแต่ตอนเขาเลิกกันเมื่อ1 ปีที่แล้วอะอ่อืามด้วยเลยมันกลายเป็นว่าตอนมันดะเอาจริงๆแสดงว่ามันไม่เคยเคลียร์ใจกันมาก่อนเลยก่อนหน้าเนี้ยถูกคือทะเลาะกันอย่างเดียวแล้วก็เลิก ไม่บออืมกไม่พูดไม่กล่าว เออเออแค่นั้นเลยคืออีกคนนึงก็คือเหมือนประมาณกูก็ไม่อยากเป็นภาระมึงอีกคนนึงก็คือทำไมมึงไม่มาพึ่งพากูอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริเอามึงไม่งๆนะมัน คุยกันค่ะจ บใช่มันเกิดจากการไม่คุยกันน่ะคือพอมันมารู้ความจริงปุ๊บกลายเป็นแบบน่ะอย่างที่มันพูดแหละว่าเอ้ยทำไมแฟนกูมันถึงไปพึ่งคนอื่นเลือกไปพึ่งคนอื่นแทนที่จะมาพึ่งกูเป็นคนแรกอีกคนนึงก็มีเหตุผลของตัวเองก็กูไม่อยากเป็นภาระใครสรุปไม่ง่ายก็คือไม่ยอมพูดกัน ใช่ใช่ค่ะถ้าหากรักอยู่นี้ค่ะเห็นไหมโอเค ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวนี่จริงเพลงนี้เหอืมาะกับมอีสองคนนี้จริมากงอืม จริงแล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่าไงเออคือคือถ้ามันพูดเปิดใจพูดกันมันก็จบไปตั้งแต่แรกก็คือจริงๆแล้วก็ยังรักกันอยู่เออเอาง่ายๆเอคืออตัดบัวไม่เหลือใยแต่แสดงว่าหลังอันนี้จากนี้ก็จะรักกันใช่เพราะเขาไม่ได้ตัดไงเขาถอนนะ พอขึ้นมาทั้งขึ้นมาทางล่างนี้เหรอขึ้นมาขึ้นทั้งโคมาทางกอนเลยเอออ๋อโอเคถอดสายบัวเลยเหรเออไม่ได้อเอ้ยนุกสุธิดาก็มา อุ้แย่ยงมาเดนนี่นะบอกอายุมากเลยอ่ะเธอดาดีเมมโมนะรี่รีคอลมีท่าหยุดด้วยค่ะหยุดรีคอร์พวกเราด้วยใช่ไหมดูหยุดท่ามันรีค่ะหยุดเต้นด้วยรีคอร์เมมโมรี่รีคอร์ของพวกเรา ท่านี้ด้วยนะคะอย่าอ่ะลืมโอเคคุณราคาตินากี้ค่ะขอสารภาพตามตรงอึดอัดฟังไม่ทันตอนที่ดีพูดรัวจังหวะแงะ แล้วพอมาซีนนั้นมันเป็นซีนที่สงบมันเป็นซีนที่แบบว่ามันจะบอกว่าไงมันถึงจุดที่ได้มารีไลซ์ตัวเองอะอืมว่ามันรู้สึกแบบไหนยังไงจริงๆแล้วก็ค่อยๆเรียบเรียงแล้วคราวเนี้ยมันค่อยอืมคือตัวละครนี้มันค่อยๆเรียบเรียงแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าการที่ดีพูดเร็วจะไม่ใช่ตัวละครนะเพราะว่าเด็กสมัยนี้พูดเร็วเยอะแยะนะอันนี้เราสามารถรับถูได้กเข้าใจได้พี่เข้าใจพี่เนอะ พี่ไม่ได้หมายความว่าการพูดเร็วนะมันไอ้นี่นะแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกอึดอัดเพราะฟังไม่ทันจับใจความไม่ได้ว่าพูดอะไรแล้วก็วิธีการพูดสองคนที่เป็นเหมือนกันนะมิกซิลก็พูดเร็วมิกซิลก็พูดเร็วแต่ว่ามิกซิลนางไม่เก็บหน้าไงเวลาพูดนั่นหมายความว่าเวลาพูดภาษาที่มันออกมันไม่ใช่แค่เสียงมาถึงเราหน้าและกล้ามเนื้อหน้ามันมาหมดนะยัดคอยิ้วคิ้วเป็นอย่างนี้แบบเนื้อหน้าตาเป็นอย่างนี้กล้ามเนื้อแก้มอยู่ตรงนี้ตาจะถลึงออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันพูดด้วยมันพูดไปด้วยเสียงไปพร้อมกันกับเสียงแล้วก็ตัวไงเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาที่มาถึงเราแมสเซจที่มาถึงเราพี่ก็เลยรู้สึกว่าต่อให้พูดเร็ววิธีการรับแมสเซจของมิกซิลพี่จะเข้าใจได้ง่ายกว่าในขณะที่สปีดเดียวกันกับดิเข้าใจพี่ไหมเออืมมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่ว่าพอในซีนนั้นพอในซีนที่ตัวละครมันมีสภาวะบางอย่างที่ทำให้ตัวละครมันนิ่งแล้วค่อยๆถ่ายทอดความรู้สึกออกมาอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเข้าใจตัวละครมากขึ้นแล้วเห็นวิธีการแสดงของน้องมากขึ้นอืมเออมันมันทำให้เรารู้สึกว่าว่ะมันในมวลตอนนั้นมันมีการแสดงร่วมอยู่ด้วยอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่ามันอิมแพกและส่งมาถึงเรามันไม่ใช่แค่แบบว่าบริบทมันจะส่งช่วยมาอย่างเดียวอันเนี้ยมันมีตัวละครที่มันเป็นนักแสดงนำเนี่ยส่งมาแล้ว
แล้วบริบทอื่นๆเนี่ยมันจะช่วยขับออกมาให้เรา มันจะช่วยแบบขยายให้แรงขึ้นเร็วขึ้นถึงเราได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยส่วนตัวรู้สึกว่าสองตัวละครเนี้ยด้วยความที่มันมีเพราะว่าท้ายท้ายซีซั่นของซีซั่นที่แล้วเนาะมันโผล่ออกมาอืมแล้วเรากรี๊ดเราวีดกันแบบโอ้ยไม่กดอะถ้าเป็นสองตัวนี้มาที่มันต้องมิกซิลมาแซบนะอะไรอย่างงี้นึกออกปะประมาณเนี้ยแล้วมาเราก็แซบจริง มาแล้วก็แซบนี่แค่อีพีเดียวที่พี่มาดูอะไรอย่างเงี้ยมันดูหูตายละทำไมมิคิวมันเล่นแซบขนาดนี้วะการที่แบบว่ามันเอาตัวเข้าไปเบียดเล่นอะไรอย่างเงี้ยอืมมันดูแล้วรู้สึกแบบเนาะโอ้โหมาหรอมันอย่างนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วการความความโชว์เหนือของซีนที่ใช่เข้ากับลัชอบฟฟี่อะนะไรอย่างเงี้ยชอบอืมิกซิลมเล่นน่ะแล้วอันเนี้ยมันต่างกันกับมันต่างกับส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันมีความต่างที่ชัดเจนกับอู๋เนาะคือเหมือนกับอูมทะเยออู๋ที่อู๋ทะเยอทะยานเหมือนกัน อ๋ออืมในความทะเยอทะยานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะอยากได้ดีอยากทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่ตัวละครตัวเนี้ยเล่นเกมเป็นอืมมึงมาแบบนี้เหรอมึงอย่าคิดเดี๋ยวามึงจะอย่างเล่นั้นนเก่งด้วย และพี่นอกปอจากเล่นเกและแล้วมเป็นแล้วแล้วเล่นละครเก่งเลยเหรอแล้วนางเป็นเครื่องปั่นอีกเครื่องหนึ่งอันนี้ก็จริงอันนี้ก็ต้องยี่ห้ออะไรมาเอาดีอ่ะรอบนี้ซีเมนต์อ่ะ ไดซันไป คือวีรนางก็สุดไปคอยปั่นคนนู้นคนอุ้ยนี้นางสุดใจก็ไปปั่นนางก็ไปปั่นไอ้โลมนะอืม อืให้ไปมจีบยายยายลาฟี่นะเอออีพีที่มันแล้วอือ่ะมมันก็มีความแบบเพราะว่าอันนี้คือมันมีแบบมันไม่ใช่แค่ Dream On อย่างเดียวนะจริงๆมันเกมออนด้วยนะคือถ้าสมมติว่าจะให้เจมส์ดีนเป็นคนพูดอะเจมส์ดีนต้องพูดว่าเกมออนอย่างเงี้ยนึกออกปะอืเพราะว่ามเพราะคนอย่างกูอะเล่นเกมเป็นแน่นอนแต่คนอ่ที่จะเข้าามาเทียบกับกูอะเล่นเกมเป็นปะอย่างเงี้ยนึกออกปะมันโชว์เล่นเหนือได้ให้ทันกูก็แล้วกันแล้วมันโชว์เหนือได้อย่างจริงๆ ใช่เข้าใจใช่ปะคือมันออกมาแล้วคือมันด้วยความแล้วพอมิกซิลเล่นแบบเนี้ยเราเอาบอดี้เล่นไปด้วยอ่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่าอีคนแบบเนี้ยมันคือควีนบีมันคือคนที่พร้อมจะแบบได้อยากเล่นกับกูใช่ไหมนะอยากอืงัดมง้างกับกูใช่ไหมอ๋อคนเนี้ยของกูแล้วกูจะบอกให้นะถ้ากูอยากได้กูอยากเก็บไว้กูก็ต้องได้เนี่ยแล้วรอดูอะไรอย่างเงี้ยอีพีหน้านะเอว่าอนางจะไปเหยอใส่วิธีการ ลาฟี่ขนาดไหนแล้ววิธีการแก้ใช่เกมของนางจะเป็นอย่างไรใช่เออนึกออกไหมส่วนตัวอีพีเนี้ยชอบฉากที่นางไปยืนถ่ายรูปคู่กันกับลัฟฟี่อ่ะแล้วเบียดออกจำได้ไหมใช่ไหม ยืนแล้วก็ อ๋อแล้แล้วก็วเบียดออกพูดกันอ่ะเออแล้วแล้วก็กูว่าคพูดกันวีนบีตึกตึกตึกเอตึกอแล้วดีนแล้วอาโนอ่ะเวลาเข้ามาพูดอ่ะปุ๊บอ่ะเออแล้วดีนเวลาพูดคือไม่หันไปมองนะไม่สบตาแต่ฉันเหย่อแบบนี้เลยชูใช่คอเหมือนด่าเนี่ยแบบไม่เปิดปากอ่ะด่าแบบไม่รู้เอว่าพูดอะไรอเหมือนไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยริมฝีปากกันเถิบอะใช่เนาะเออเวลาในขดาราณะที่ เขาแสบตากันอีนะดอกมึงอยาใช่กแดกผู้เออชายกูอีดอเหรออีเหี้ย กนึกว่าสวยนักเหรออีดอกอะไรเออย่างเงี้ย อในขณะที่เอาจลัฟริงๆนะมันลัคือการฟฟี่มาลัฟฟี่เวลาพูดจะหันมองนะเพอืราะนั้นมมันก็เลยมีความตามรู้สึกว่าตาลัฟมฟี่อ่ะจะแบบยังเวลยังไม่ถึงยังไม่ถึงไม่ถึงเอมันคืออนางเป็น โชลาว์เหนืฟี่เองอได้อะนางอ่ะเก็บอารมณ์ไม่อยู่นางเป็นนางเป็นบราเชลคนที่แบบคอยแบบฮะอะไรนะแต่ส่วนดีน่ะคือเอาง่ายๆคือตอแหลกเก่งกว่ามันก็คือสมถาของนางที่นางชื่อดีถูนเนกออกกปะถูนึกกออกไหมนางอุตส่าห์ชื่อดีนคือดีนแล้วอ่ะดาราท่านหนึ่งใช่ในดีคือการแสดนน่ะนางงเป็นเนาะเพราะฉะนั้นดีนแล้วนะเนี่ยจะจริงทำอะไรฉันจริงแสดงได้ดีหมดจริง เพราะว่าเธอคือแค่โปรเฟสเซอร์แต่แอมตีนอยู่นะแอมตีนนะเนื้อดีออกปะนก็มันก็แบบชอคือมันบอ่ะมันมีลีลามิกซิลแบบแบบเนี้ยวิธีเนี้ยแล้ววิธีการอย่างเงี้ยมันทำให้คาแรคเตอร์ของแต่ละตัวมันชัด อืแล้วแมสเซจมมันส่งมาหาเราอะชัดต่อให้พูดเร็วนี่ย้ำต่อให้พูดเร็วแล้วมันไม่ได้พูดแค่เสียงมันไม่ได้พูดแค่ปากแล้วออกทางเสียงแต่ว่ามันพูดด้วยปากออกทางเสียงและร่างกายมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันเล่นแล้วมันดูควีนบีได้ขนาดนี้วะมันดูแบบทำไมอีนี่มันเอาแต่ใจมันทะเยอทะยานจันแต่ว่ามึงเล่นเกมเป็นอันเนี้ยคือที่ชอบที่สุดคือในตัวละครที่ดูแล้วรู้สึกแบบมันทำให้เรื่องสนุก อืมอืทำให้เรื่องสมนุกเนาะพอแล้วมะ เราคาก็ดหวังเราประมาณนี้เก่งว่าก็ประเราอยากมาณนี้เห็นฉากตบกัน ใช่เห็นหลังห้องน้หลูนะครับำอืม
เนี่ยต้องมีซีนที่กระโจนใส่กันสักทีคือต้องจิกหัวซีนเธอลงมาให้ซีนได้จิกเนี่ยหัวใส่เสลี่ยงไปเดี๋ยวกูจะไปตบมันอะไรอย่างเงี้ย คือเอาตรงๆนะเอาตรงๆนะส่วนตัวพี่นะพี่รู้สึกว่าพี่เห็นต่อยมากกว่าตบ อ๋อเหรอ เออ เข้าใจป่ะคือแบบอีนี่ เข้าใจ ปึ้งอย่างเงี้ย อืม นึกออก อ๋ ป่ะ อ คือจะแบบไม่ใช่อีนี่แล้วแบบพัก อ๋อไม่ อืม วิธีการนะ ไม่ได้คาดคิดฉากตัวแบบนั้นนะคาด ถ้าคิดการ หัว ทิ้ แล้ว งหัว ดึง เฉ กัน ย มากกว่า อันนั้นมันดู เออ girls on ไม่ใช่ อันนี้ออกป่ะคือถ้าแบบก็แบบอย่างเงี้ยมันดูแบบเราพูดให้ได้อรรถรสไง ดู ว่า ดูเพลิงพระนางไปหน่อย กั อน ย่าง สัก เงี้ย ทีหนึ่ง อุ้ยแต่ว่าอยากเห็นจริงๆแต่ว่าพี่เชื่อนะส่วนตัวพี่รู้สึกพี่เชื่อว่ามันน่าจะต้องมี มีอ่ะ มีบู๊เพราะว่าอันเนี้ย บท เอา มัน ตรง พา ๆ ไป นะ ถึงอ่ะ พี่รู้สึกว่าเขาต้องการไปให้สุดแล้วมันต้องเกิดจุด break out อะไรสักอย่างหนึ่ง อืม ที่ทำให้การทำงานของเรื่องเนี้ย มันไม่สมูทแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นคอนฟ lict ต่อไปของ ของแต่ละคู่ ข เนาะ องของแต่ละคู่ได้อะว่ามันสปินออฟไปแล้วปุ๊บเนี่ยพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นปุ๊บสมมตินะ มันเรื่องเพราะว่าตอนนี้ปัญหามันยังไม่ครบพี่เชื่อว่ามันยังขาดเรื่องการใช้ความรุนแรง ที่มันขึ้น ใช่ ขึ้นเตือนนะ เรื่องเพศมีละ ความยั่วเพศมีนะเนี่ยหรอกปะแต่ว่าในความรุน ๆแล้วตบ แบบ กัน กล้าเยอะอะไรเงี้ยเหลือ คือ เหลือแบบ ภูเขาไฟมันยังไม่ระเบิด มัน รอ มันแค่ เวลา พลุ อยู่กำลัง พลุ กำลัง มันแค่ คุ ปะทุ กรุ่น มันแค่ อยู่ ปะทุอืม รอเวลาปะทุก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ EP นี้เนาะ อืมฮึ เธออย่าลืมนะ อันนี้มันเป็นเอ่อ Only Friend เนาะ Only Friends Dream On นะครับ แต่อย่าลืม Pay on this นะ Pay อย่าลืม on สแกนออน สแกนออนนะจ๊ะอย่าลืมนะฝากด้วยนะครับ การสนับสนุนก็จะทำให้พวกเราได้มีเวลาไปซื้อผ้ามาให้ตัวได้ตัดนะ อุ๊ย อุ้ย เบาๆกุ๊ เอา ก ซื้อวิกไม่ตัว แรงมาก ว้า ไปซื้อรองเท้าส้นสูงก่อนเผื่อนางจะ ผมยาวขึ้นไม่ให้ส่วนสูงยาวขึ้นนะ เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ทุกคนกับทุกการสนับสนุนนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าพูดชื่อพวกเราอย่าลืม hashtag channel fanboy ไปด้วยนะครับ ในทุกช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เนาะ YouTube Channel นะครับ X นะครับ IG Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ฝากด้วยครับ วันนี้พวกเรา4 คนลากันแล้วนะครับ เจอกันกับคลิปหน้า เราจะมา Dream On กันเมื่อไหร่ ฝากติดตามนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีครับ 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 บาย บาย